how to eat trees. Koalas eat a very, very special kind of eucalyptus tree. In fact, they are some of the fussiest animals that we have in the zoo. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาไปค้างคืนที่ทารองกาซูWelcome to Taronga Zoo and to our Warren Small program. My name is
So guys, in front of you, เป็นช้างเมืองนอก herd of Asian elephants. They're all in very weird positions. There's one on the back, which you can see who's on her knees, giving us a very bad view of her bum, but trying to steal all the plants out from under the electric fence. But the most noticeable one right up on top of this island here is our 2.5-year-old. What a nice view. Beautiful. Yes, that's good. Oh, yes. Our is Billy. Everything เต็นท์แบบเจ็ดนี่นะคะเต็นท์ของเรา จริงๆนอนได้หลายคนเลยนะเนี่ย แล้วดูวิวหน้าเต็นท์เรานะคะ วิวหน้าเต็นท์คือเป็น Harbor Beach สุดยอดไปเลย ดูวิวอย่างไร Harbor Beach Opera House Sydney Tower So what we do is the males as kind of market. The males start misbehaving. Get one of those? No, but that's นั่นแหละค่ะทุกคนก็จะมาอัปเดตคร่าวๆให้ฟังนะคะตอนนี้เขาก็ให้ทุกคนแยกย้ายกันเข้าเต็นท์ของตัวเองแล้วนะแล้วก็อยากจะบอกว่าเต็นท์ที่เราได้เนี่ยวิวดีมากก็คือว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นเห็นโอเปร่าเฮาส์แล้วก็ฮาร์เบอร์บิทเลยโหฟินเลยทีเดียวนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราแบบเขียนลงไปหรือเปล่าว่าเรามาเพราะว่าเป็น anniversary ของเราเนาะแล้วก็
ก็คือหลังจากทานข้าวเสร็จเขาก็ให้แบบไปเดินดูสัตว์แบบว่าคล้ายๆไนท์ซาฟารีแต่ว่าก็คือแบบใช้เดินเอานะคะก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ให้กลับมาที่เต็นท์ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะคะแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าเพื่อไปดูเขาบอกว่าเป็น behind the scene before open the zoo เนาะก็คือจะเป็นการแบบเปิดกรงให้อาหารสัตว์ก่อนที่จะ welcome ผู้คนมาสวนสัตว์อะเนาะแต่ก็เช้ามากอันนี้ก็4 ทุ่มถ้าใครจะมาเนี่ยบอกอย่างหนึ่งเลยว่าอย่าลืมเอากระจกมานะเพราะว่าในเต็นท์เนี่ยไม่มีกระจกให้เนอะซึ่งเราเป็นผู้หญิงเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญแล้วก็เต็นท์อะจะมีไฟแค่ตรงเนี้ยนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้ก็ good night บ๊ายบายกันเท่านี้แล้วกันเนอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสก็จะเก็บภาพบรรยากาศก่อนกลับมาให้ชมกันด้วยนะคะคิดว่าต้องใช้มุมนี้นี่แหละในการเช็คเครื่องสำอางเพราะว่ามองไม่เห็นมุมอื่นมองไม่เห็นเด้อThat is really kind of getting to the latter ages for a giraffe, so we do keep a very close eye on her. We have what we call aged animal assessments, and our vets and nutritionists and keep it. เ
และนี่คือน้องใจดีนะคะมาจากทารองกาซูเนอะเป็นซูเวเนียร์ในวันครบรอบ anniversary ของเราเลยเพราะว่าหลังจากที่ไปเจอน้องใจดีตัวจริงแล้วเนี่ยเป็นลืมบอกไปว่าน้องเป็นเมียแคทนะคะคือน่ารักมากอดใจไม่ไหวก็เลยต้องได้น้องกลับบ้านมาด้วยยังไงฝากติดตามช่องของมามีด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบายบายดูน้องใจดีรับแสง